เจ้าหน้าที่ขุนเมืองชายหนุ่มวัย20ปลายๆเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาโบราณสถานณกรมศิลปากรขุนเมืองทำงานในตำแหน่งนักโบราณคดีศึกษาเรื่องราวของผู้คนในอดีตผ่านหลักฐานทางโบราณคดีไม่ว่าจะเป็นโบราณวัตถุโบราณสถานรวมถึงการวิเคราะห์จำนวนประชากรและการตั้งถิ่นฐานในแต่ละพื้นที่งานของเขาจำเป็นต้องออกนอกสถานที่รวมเดินทางไปกับเจ้าหน้าที่อีกหลายฝ่ายเพื่อเก็บข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับชนเผ่าและแหล่งโบราณสถานที่กระจายตัวอยู่ในพื้นที่ห่างไกลซึ่งทุกขั้นตอนของการเดินทางครั้งสำคัญนี้ได้ถูกวางแผนไว้อย่างรอบคอบแล้วขณะเดียวกันณผืนป่าลึกบริเวณตะเข็บชายแดนมีชายหนุ่มชนเผ่าวัย30กลางๆนามว่ามุกตุงเขาเป็นสมาชิกของชนเผ่าอูมากัวกลุ่มชนพื้นถิ่นที่ตั้งรกรากและสืบทอดวิถีชีวิตดั้งเดิมอยู่ใกล้แหล่งโบราณสถานสำคัญแห่งหนึ่งพื้นที่ซึ่งบังเอิญตรงกับจุดหมายปลายทางของขุนเมืองและคณะนักโบราณคดีพอดีการพบกันของชายหนุ่มจาก2 โลกโลกแห่งวิชาการและอารยธรรมกับโลกแห่งป่าเขาและวัฒนธรรมดั้งเดิมกำลังจะนำพาเรื่องราวแห่งความผูกพันความเข้าใจและความรักที่ไม่คาดฝันให้ถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางร่องรอยการเวลาและธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ยามเช้าแสงแดดอ่อนสาดผ่านอาคารของศูนย์วิจัยธรณีวิทยาเจ้าหน้าที่จำนวน 7-8 คนทยอยเดินมารวมตัวกันบริเวณลานจอดรถทุกคนสะพายกระเป๋าเป้คนละใบบ้างถือแฟ้มเอกสารบ้างตรวจเช็ครายชื่อและอุปกรณ์ด้วยสีหน้าจริงจังขุนเมืองยืนอยู่ท่ามกลางคณะสะพายเป้สีเข้มไว้บนบ่ามือหนึ่งถือเอกสารงานภาคสนามอีกมือเช็คแผนที่และกำหนดการเดินทางเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะพยักหน้าให้เพื่อนร่วมทีมอย่างมั่นใจรถบัสประจำหน่วยงานจอดรออยู่เสียงประตูเปิดดังขึ้นเจ้าหน้าที่ทุกคนทยอยขึ้นรถเลือกที่นั่งตามสะดวกบรรยากาศบนรถผสมผสานระหว่างความตื่นเต้นและความคาดหวังบางคนพูดคุยเบาๆถึงภารกิจครั้งนี้บางคนเปิดเอกสารทบทวนข้อมูลเงียบๆขุนเมืองนั่งลงริมหน้าต่างวางเอกสารไว้บนตักสายตามองออกไปด้านนอกราวกับกำลังครุ่นคิดถึงเส้นทางและเรื่องราวที่รออยู่เบื้องหน้าไม่นานนักเครื่องยนต์เริ่มทำงานเสียงดังแผ่วต่ำรถบัสค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากศูนย์วิจัยธรณีวิทยามุ่งหน้าสู่ปลายทางที่ยังไม่รู้ว่าจะนำพาการค้นพบครั้งสำคัญและการพบใครบางคนที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลรถบัสเคลื่อนตัวออกจากศูนย์วิจัยธรณีวิทยาอย่างช้าๆเสียงเครื่องยนต์ดังสม่ำเสมอเจ้าหน้าที่ทุกคนนั่งประจำที่บางคนเปิดแผนที่บางคนพลิกเอกสารภาคสนามขุนเมืองนั่งอยู่ริมหน้าต่างเอกสารวางบนตักสายตายังจับจ้องเส้นทางด้านหน้าเจ้าหน้าที่คนหนึ่งหันมาถามเบาๆเจ้าหน้าที่ขุนจากจุดจอดรถต้องเดินเท้าเข้าไปอีกไกลไหมครับขุนเมืองมองแผนที่ก่อนเงยหน้าตอบประมาณ2 ชั่วโมงครับเส้นทางยังเป็นป่าแทบทั้งหมดรถเข้าไม่ถึงเจ้าหน้าที่อีกคนยิ้มบางๆด้วยความกังวลแล้วที่พักล่ะคืนแรกเรานอนที่ไหนขุนเมืองสูดลมหายใจเล็กน้อยก่อนตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นกางเต็นท์ครับใกล้แหล่งโบราณสถานที่สุดจะได้เริ่มงานแต่เช้าเสียงบนรถเงียบลงชั่วครู่บางคนพยักหน้าบางคนถอนหายใจเบาๆเจ้าหน้าที่คนเดิมกลางป่าแบบนั้นไม่มีสัญญาณแน่ๆเลยสินะขุนเมืองยิ้มบางๆครับมีแต่ป่าเสียงลมแล้วก็ดาวเต็มฟ้าทุกคนสบตากันก่อนจะยิ้มออกมาเล็กน้อยความเคร่งเครียดค่อยๆคลายลงกลายเป็นความคาดหวังปนตื่นเต้นขุนเมืองหันกลับไปมองนอกหน้าต่างป่าเขาเริ่มปรากฏให้เห็นไกลๆเขาไม่อาจรู้ได้เลยว่าใจกลางผืนป่านั้นนอกจากร่องรอยอดีตที่กำลังตามหายังมีใครบางคนกำลังรอการมาถึงของเขาอยู่เงียบๆรถบัสค่อยๆชะลอความเร็วก่อนจะหยุดสนิทบนลานดินโล่งริมป่าเส้นทางเบื้องหน้าถูกปิดด้วยแนวต้นไม้สูงใหญ่และพงหญ้ารกทึบนี่คือจุดสุดท้ายที่ยานพาหนะจะไปต่อได้ประตูรถเปิดออกเจ้าหน้าที่ทั้ง 7-8 คนทยอยลงจากรถแสงแดดลอดผ่านยอดไม้ลงมากระทบดินเป็นลายเงาทุกคนจัดกระเป๋าเป้ให้กระชับตรวจเช็คสัมภาระและอุปกรณ์ภาคสนามอีกครั้งขุนเมืองก้าวลงมาเป็นคนสุดท้ายเขาหยุดยืนมองแนวป่าตรงหน้าด้วยสายตานิ่งสงบก่อนจะหันมาพูดกับทีมงานจากตรงนี้เราต้องเดินเท้าต่ออีกประมาณ3 กิโลเมตรครับเจ้าหน้าที่บางคนหันมามองเส้นทางบางคนกลืนน้ำลายอย่างเงียบๆเจ้าหน้าที่หนึ่งเหยงเส้นทางลำบากไหมคะขุนเมืองมีขึ้นเนินเล็กน้อยผ่านลำห้วย1 จุดแต่ยังถือว่าเดินได้ครับถ้าไม่หยุดบ่อยใช้เวลาราว1 ชั่วโมง
ทุกคนพยักหน้ารับรู้ภารกิจตรงหน้าขุนเมืองสะพายเป้ขึ้นบ่าแน่นขึ้นมือหนึ่งจับเอกสารภาคสนามอีกมือชี้นำเส้นทางเข้าไปในป่าจุดกางเต็นท์แรกอยู่ไม่ไกลจากแหล่งโบราณสถานพอสมควรเป็นพื้นที่ราบน้ำไม่ท่วมง่ายเหมาะสำหรับพักค้างคืนคณะทั้งหมดเริ่มเดินทางเสียงฝีเท้ากระทบใบไม้แห้งดังสม่ำเสมอกลิ่นดินชื้นและเสียงลมพัดผ่านยอดไม้รายล้อมเขายิ่งเดินลึกเข้าไปในป่าสัญญาณของโลกภายนอกก็ค่อยๆเลือนหายไปการเดินทาง3 กิโลเมตรในผืนป่าไม่ใช่เพียงแค่ระยะทางหากแต่เป็นก้าวแรกของการเดินทางสู่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดทั้งการค้นพบทางโบราณคดีและการพบพานของหัวใจ2 ดวงที่กำลังจะเชื่อมโยงกันท่ามกลางธรรมชาติอันเงียบสงัดคณะเดินลึกเข้าไปในป่าเส้นทางเริ่มแคบลงร่องรอยของมนุษย์ค่อยๆปรากฏให้เห็นเป็นระยะรอยเท้าจางๆบนดินชื้นเครื่องหมายที่สลักไว้บนต้นไม้เศษไม้ไผ่ที่ถูกเหลายังตั้งใจทุกอย่างบ่งบอกว่าป่าแห่งนี้ไม่ใช่พื้นที่รกร้างอย่างที่ใครคิดขุนเมืองหยุดเดินก้มลงตรวจดูรอยหนึ่งบนดินขุนเมืองพูดเสียงเบาเป็นร่องรอยชนเผ่าครับยังใหม่อยู่เลยนะเจ้าหน้าที่มองหน้ากันอย่างเงียบๆความรู้สึกระแวดระวังผสมความตื่นเต้นเริ่มก่อตัวขึ้นแต่ขุนเมืองลุกขึ้นยกมือเป็นสัญญาณให้ทุกคนเดินต่ออย่างสงบพอถึงจุดกางเต็นท์แรกช่วงเย็นพื้นที่ราบเล็กๆใจกลางป่าปกคลุมด้วยต้นไม้สูงน้ำใสจากลำห้วยไหลผ่านไม่ไกลณแสงแดดยามเย็นส่องลอดกิ่งไม้ลงมาเป็นลำคณะหยุดพักที่นี่ทุกคนช่วยกันจัดพื้นที่กางเต็นท์ตีละหังปักสมอบนดินอย่างคล่องแคล่วบางคนเก็บฟืนบางคนก่อเตาเล็กๆสำหรับทำอาหารเสียงพูดคุยเบาๆดังแทรกกับเสียงป่าขุนเมืองช่วยจัดเต็นท์ก่อนจะหันไปสั่งงานชุดหนึ่งเตรียมอาหารนะครับอีกชุดช่วยตรวจอุปกรณ์พรุ่งนี้เช้าเราออกแต่เช้าทุกคนแยกย้ายทำหน้าที่กลิ่นอาหารง่ายๆลอยคลุ้งท่ามกลางอากาศป่าเย็นสงบลานแคมป์กลางคืนหลังอาหารเย็นทุกคนนั่งล้อมวงใต้แสงไฟฉายและตะเตียงขุนเมืองคลี่แผนที่ภาคสนามวางบนดินกลางป้ายพรุ่งนี้เราจะเดินต่อไปยังที่พักจุดที่2เขาชี้เส้นทางบนแผนที่ก่อนเงยหน้าขึ้นพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นอยู่หลังภูเขาลูกที่2ครับเป็นพื้นที่ที่แทบไม่มีใครเข้าไปถึงแต่จากข้อมูลที่เรามีที่นั่นสำคัญมากทุกคนเงียบลงสายตาจับจ้องแผนที่ราวกับกำลังมองเห็นอดีตซ้อนทับกับผืนป่าตรงหน้าขุนเมืองม้วนแผนที่เก็บลุกขึ้นมองไปรอบๆค่ายพักเสียงแมลงดังระงมดาวเต็มฟ้าเหนือยอดไม้ไม่มีใครรู้เลยว่าหลังภูเขา2 ลูกนั้นนอกจากโบราณสถานที่รอการค้นพบยังมีชะตากรรมบางอย่างกำลังรอเขาอยู่อย่างเงียบสงัดหมอกบางลอยอ้อยอิ่งเหนือผืนป่าเสียงนกร้องปลุกยามเช้าเจ้าหน้าที่ทยอยตื่นจากเต็นท์จัดสัมภาระอย่างเงียบๆแสงอาทิตย์แรกของวันค่อยๆสาดลอดผ่านยอดไม้ขุนเมืองยืนมองแผนที่อีกครั้งก่อนจะหันมาบอกกับทุกคนวันนี้เราต้องไปให้ถึงจุดหมายก่อนพระอาทิตย์ตกนะครับเส้นทางยาวและผ่านภูเขา2 ลูกขอให้เดินเป็นกลุ่มอย่าแตกแถวทุกคนพยักหน้าก่อนสะพายเป้และออกเดิน กลางป่างลึกคืนฝนพรำในวันนั้นฉันเดินทางมากับภารกิจที่ต้องทำโบราณสถานเงียบงันใต้เงาจันทร์ไม่รู้เลยหัวใจจะพบความหมายฉันเติบโตมากับป่ากับสายฝนไม่เคยคิดจะมองไกลกว่านั้นจนได้พบใครคนหนึ่งในคืนนั้นเปลี่ยนโลกทั้งใบโดยไม่ตั้งใจคำพูดไม่มาก เส้นทางป่าช่วงสายการเดินทางเริ่มต้นเสียงนกป่าดังระงมเป็นระยะเสียงช้างร้องแว่วมาไกล
สะท้อนผ่านหุบเขาทำให้ทุกคนชะงักเล็กน้อยก่อนจะเดินต่อด้วยความระมัดระวังป่ารอบตัวเต็มไปด้วยชีวิตใบไม้ไหวตามแรงลมแสงแดดส่องลงมาเป็นลำขุนเมืองเดินนำหน้าสายตาคอยสังเกตร่องรอยสองข้างทางจนกระทั่งเจอลำธารกลางป่าใสไหลผ่านเบื้องหน้าเสียงน้ำกระทบหินดังสม่ำเสมอทุกคนหยุดพักขุนเมืองทดสอบความลึกก่อนส่งสัญญาณให้ข้ามทีละคนขณะนั้นเองสายตาของขุนเมืองเหลือบไปเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางแมกไม้ฝั่งตรงข้ามเพียงเสี้ยววินาทีชายชนเผ่ารูปร่างสูงผิวคล้ำดำดวงตาคมกริบจ้องกลับมาอย่างสงบนิ่งก่อนที่ขุนเมืองจะทันเอ่ยปากเงานั้นก็เลือนหายไปกับพุ่มไม้ราวกับไม่เคยมีอยู่ขุนเมืองยืนนิ่งใจเต้นแรงเขาจำใบหน้านั้นได้ชัดเจนแต่เขาเลือกที่จะไม่พูดอะไรเขาเก็บภาพนั้นไว้ในใจเงียบงันและลึกซึ้งคณะเดินต่อข้ามภูเขาลูกแรกและลูกที่สองด้วยความเหน็ดเหนื่อยแสงแดดเริ่มอ่อนลงเสียงป่าค่อยๆเปลี่ยนเป็นความเงียบสงบเมื่อก้าวพ้นแนวไม้หนาทึบซากปราสาทหินโบราณก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคนกำแพงหินที่ถูกการเวลากัดกร่อนตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางป่าเถาวัลย์เลื้อยปกคลุมเสมือนอดีตกำลังหายใจอยู่ตรงหน้าทุกคนยืนนิ่งด้วยความตื่นตะลึงก่อนจะเริ่มจัดแจงพื้นที่กางเต็นท์รอบบริเวณอย่างเป็นระบบยามค่ำกลิ่นอาหารลอยอบอวนกองไฟเล็กๆถูกก่อขึ้นกลางค่ายแสงไฟสะท้อนใบหน้าของทุกคนขณะนั่งล้อมวงพูดคุยถึงแผนงานวันพรุ่งนี้เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังปะปนกับเสียงป่ายามค่ำคืนขุนเมืองนั่งเงียบๆมองเปลวไฟดวงตาสะท้อนสีส้มในหัวของเขายังคงมีภาพชายชนเผ่าคนนั้นใบหน้าที่ปรากฏเพียงชั่วพริบตาแต่กลับตรึงอยู่ในใจอย่างไม่อาจลบเลือนและเขาไม่รู้เลยว่าการพบกันครั้งนั้นไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแสงอาทิตย์ยามเช้าส่องกระทบกำแพงหินเก่าแก่ของปราสาทเสียงป่าค่อยๆตื่นจากความเงียบคณะเจ้าหน้าที่ต่างแยกย้ายทำหน้าที่ของตนอย่างเป็นระบบบางคนคุกเข่าลงตรวจสอบดินรอบฐานปราสาทเก็บตัวอย่างใส่ถุงอย่างระมัดระวังบางคนใช้กล้องจุลทรรศน์แบบพกพาตรวจดูโครงสร้างของดินและผิวหินเพื่อประเมินอายุและกระบวนการกัดกร่อนตามกาลเวลาอีกกลุ่มหนึ่งนั่งอยู่ใต้ร่มไม้เปิดคอมพิวเตอร์ค้นคว้าข้อมูลจากฐานข้อมูลจารึกและเอกสารโบราณขุนเมืองยืนอยู่หน้าแผ่นหินจารึกเขาลูบผิวหินเบาๆก่อนอ่านออกเสียงชื่ออูมากัวปรากฏอยู่บนจารึกเก่านี้ครับทุกคนหันมามองความสนใจฉายชัดในแววตาเจ้าหน้าที่คนหนึ่งตรงกับชื่อชนเผ่าแถบนี้พอดีเลยนะครับขุนเมืองพยักหน้าสีหน้าเคร่งขรึมเป็นไปได้ว่าปราสาทแห่งนี้มีความเกี่ยวข้องกับชุมชนดั้งเดิมที่ยังมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันทุกคนกลับไปทำงานของตนเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดแข่งกับเวลาและแสงแดดที่ค่อยๆเคลื่อนผ่านยอดไม้หลังอาหารกลางวันบรรยากาศผ่อนคลายลงเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นเป็นระยะบางคนนั่งพิงต้นไม้บางคนเช็คอุปกรณ์ต่างๆขุนเมืองเดินเข้ามาหาทีมงานช่วงบ่ายผมขอเดินสำรวจรอบๆบริเวณปราสาทนะครับถ้ามีอะไรผิดปกติจะรีบกลับมาทุกคนรับทราบก่อนแยกย้ายพักผ่อนขุนเมืองเดินลัดเลาะไปตามทางน้ำเสียงลำธารไหลเอื่อยข้างกายป่าโดยรอบเงียบสงบผิดปกติราวกับกำลังจับตามองเขาอยู่แล้วจู่ๆเขาก็หยุดเดินเบื้องหน้าชายชนเผ่าคนเดิมยืนอยู่ท่ามกลางแมกไม้ใกล้ที่จะมองเห็นใบหน้ากันอย่างชัดเจนสายตาทั้งสองประสานกันไม่มีใครพูดอะไรขุนเมืองจำใบหน้านั้นได้ชัดเจนแต่เขาเลือกที่จะไม่พูดอะไรเขาเก็บภาพนั้นไว้ในใจเงียบงันและลึกซึ้งชายชนเผ่าก้าวออกมาจากเงาไม้ยืนประจันหน้ากันในระยะหายใจถึงกันความเงียบปกคลุมทุกสิ่งมีแต่เสียงน้ำไหลเป็นจังหวะนี่ไม่ใช่การบังเอิญอีกต่อไปและการพบกันครั้งนี้กำลังจะเปลี่ยนเส้นทางของทั้งสองไปตลอดกาลริมลำธารต้นน้ำบ่ายโคลนชายชนเผ่ายืนเด่นท่ามกลางแมกไม้สายตาคมเข้มจ้องมองผู้มาเยือนอย่างไม่ไว้วางใจมุกตุงเสียงเรียบเข้มขรึมเอ็งมาทำอะไรในป่าลึกแห่งนี้ขุนเมืองสะดุ้งเล็กน้อยสีหน้าซีดลงอย่างเห็นได้ชัดมุกตุงลดเสียงลงอย่าตกใจเขาไม่ต้องกลัวข้าแค่ตอบคำถามก็พอขุนเมืองสูดลมหายใจตั้งสติก่อนตอบอย่างสุภาพผมมากับทีมงานอีก7 คนได้รับมอบหมายจากทางการมาสำรวจโบราณสถานที่หายสาบสูญในบริเวณนี้เพื่อนำข้อมูลไปศึกษาต่อที่กรุงเทพครับเขาหยุดนิดหนึ่ง
ก่อนเอ่ยถามด้วยความสงสัยแล้วทำไมคุณถึงพูดภาษาไทยได้ชัดขนาดนี้ครับมุกตุงมองเขานิ่งก่อนตอบอย่างตรงไปตรงมาข้าเป็นลูกชายหัวหน้าเผ่ารวมถึงคนในเผ่าอีกไม่กี่คนพูดภาษาไทยได้เพราะต้องเข้าไปในตัวอำเภอเพื่อซื้อของจำเป็นกลับมาให้คนในเผ่าแล้วเองล่ะเข้ามาในป่าลึกขนาดนี้คนเดียวไม่กลัวสัตว์ร้ายหรือไงขุนเมืองยิ้มจางแม้แววตายังแฝงความหวั่นก็กลัวครับแต่หน้าที่มันสำคัญถ้างานนี้เสร็จพวกผมก็จะกลับอีกไม่กี่วันเท่านั้นพูดจริงจังพวกเราแค่เก็บข้อมูลไม่ทำลายไม่เคลื่อนย้ายไม่แต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งทุกอย่างจะยังอยู่เหมือนเดิมสายตาของขุนเมืองเหลือบไปเห็นรอยแผลที่ขาของอีกฝ่ายเลือดแดงกรังติดอยู่กับผิวหนังขาของคุณโดนอะไรมาครับผมมียารักษาแต่ต้องกลับไปเอาที่เต็นท์มุกตุงก้มมองแผลของตนเองก่อนตอบอย่างไม่ใส่ใจนักตอนข้าเดินข้ามลำธารกิ่งไม้ลอยมาตามน้ำบาดเข้าให้ขุนเมืองพยักหน้าก่อนเอ่ยถามด้วยรอยยิ้มสุภาพแล้วผมควรเรียกคุณว่าอะไรดีครับมุกตุงเงยหน้าขึ้นสบตามุกตุงและเขาก็ถามกลับทันทีแล้วเองล่ะชื่ออะไรผมชื่อขุนเมืองครับมุกตุงพยักหน้าเล็กน้อยก่อนชี้ไปยังโขดหินใหญ่ไม่ไกลนักข้าจะมารอที่โขดหินตรงนั้นได้ครับคืนนี้ผมจะเอายามาทำแผลให้เจอกันคืนนี้นะครับทั้งสองสบตากันอีกครั้งก่อนจะแยกย้ายกลับไปคนละทางท่ามกลางความเงียบของพื้นป่าในใจลึกๆของมุกตุงกลับเกิดความรู้สึกบางอย่างอ่อนโยนอบอุ่นและไม่คุ้นเคยเขาไม่รู้ว่าทำไมแต่การได้พบเด็กหนุ่มคนนี้กลับทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนโขดหินริมลำธารกลางคืนแสงจันทร์สาดลงมากระทบผิวน้ำเป็นประกายเงาไม้ไหวตามแรงลมเสียงแมลงกลางคืนขับขานเป็นจังหวะธรรมชาติมุกตุงนั่งพิงโขดหินขณะที่ขุนเมืองคุกเข่าลงข้างเขาเปิดกระเป๋ายาอย่างเบามือขุนเมืองทำความสะอาดแผลอย่างระมัดระวังปลายนิ้วมือสัมผัสผิวอีกฝ่ายแผ่วเบามุกตุงนิ่งเงยหน้ามองท้องฟ้าราวกับพยายามไม่สนใจหัวใจตนเองที่เต้นแรงขึ้นทุกทีมุกตุงเอ่ยขึ้นอยากรู้กรุงเทพเมืองใหญ่มากไหมขุนเมืองยิ้มบางขณะพันผ้ากอสเป็นเมืองหลวงของประเทศครับใหญ่รถเยอะตึกสูงคนก็เยอะขุนเมืองเงยหน้ามองทำไมครับอยากไปเที่ยวเหรอผมพาไปได้นะมุกตุงสายหน้าเร็วๆแมวข้ากลัวขุนเมืองแซวเบาๆหรือว่าจริงๆกลัวคิดถึงเมียเลยไม่อยากไปมากกว่ามุกตุงหันมามองทันทีสีหน้าเอาจริงใครบอกเองว่าข้ามีเมียข้าอยู่คนเดียวมาตลอดไม่เคยมีใครไม่เคยคบใครอยู่แบบเนี้ยข้าสบายดีแล้วขุนเมืองชะงักเล็กน้อยสายตาอ่อนลงงั้นที่ก็ยังไม่เคยผ่านอะไรเลยสินะมุกตุงขมวดคิ้วที่ว่าผ่านอะไรมันคืออะไรบ้างล่ะข้าไม่เข้าใจขุนเมืองยิ้มเขินๆเลือกคำพูดอย่างระมัดระวังก็เคยแต่งงานหรือเคยมีใครที่ผูกพันลึกซึ้งหรือเคยช่วยตัวเองอะไรประมาณนั้นนะครับยังไม่เคยทั้งนั้นขุนเมืองหลุดหัวเราะเบาๆด้วยความเอ็นดูงั้นก็แปลว่าพี่ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เลยสินะเรื่องแบบนั้นข้าไม่ถนัดหรอกเขาพูดคือความจริงและซื่อตรงอยู่แบบนี้ก็ไม่เห็นเป็นไรขุนเมืองมองเขานิ่งๆแววตาแพรวๆระยิบใต้แสงจันทร์มีแววขี้เล่นแฝงอยู่และมีเล่ห์ในถ้าวันหนึ่งมีคนอยากช่วยพี่เรียนรู้พี่จะกล้าไหมมุกตุงหันมาสบตาดวงตาคมนิ่งและสงสัยในคำพูดนั้นเหมือนอยากรู้อยากลองชนเผ่าของข้าสอนให้เผชิญความจริงไม่กลัวสิ่งอื่นใดขุนเมืองยิ้มกว้างขึ้นก่อนจะลุกยืนงั้นผมจะคอยดูนะครับเสียงนุ่มคืนนี้ดึกแล้วผมต้องกลับไปพักพรุ่งนี้ต้องทำงานแต่เช้าค่อยเจอกันใหม่นะครับมุกตุงงงเล็กน้อยอ้าวแล้วที่เอ็งพูดค้างไว้นั่นล่ะขุนเมืองหันกลับมาเยิ้มมุมปากเอาไว้พรุ่งนี้ค่อยบอกครับเจอกันที่นี่เวลาเดิมเขาหันหลังเดินจากไปอย่างรวดเร็วมุกตุงตะโกนตามอย่าลืมสัญญาล่ะขุนเมืองเอ่ยตอบเสียงลอยมาตามลมไม่ลืมครับไม่ลืมแน่นอนมุกตุงยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มบางอย่างไม่รู้ตัวหัวใจที่เคยสงบกลับสั่นไหวภายใต้แสงจันทร์เงียบงันเขาหันหลังเดินกลับสู่เผ่าของตนพร้อมคำถามมากมายและความรู้สึกใหม่ที่เพิ่งก่อตัวขึ้นเช้าวันใหม่บริเวณปราสาทหินอูมากัวแสงแดดยามเช้าสาดลอดผ่านยอดไม้ลงมากระทบผนังหินเก่าแก่ของปราสาทเสียงชัตเตอร์กล้องดังเป็นระยะเจ้าหน้าที่ทั้ง7 คนต่างแยกย้ายทำหน้าที่ของตนอย่างขมักเขม้นบางคนถ่ายภาพรายละเอียดของลวดลายหินและจารึกบางคนจดบันทึกตำแหน่งกำหนดพิกัด
และสภาพแวดล้อมรอบโบราณสถาน บางคนตรวจสอบดินและชั้นหินอย่างละเอียด สีหน้าทุกคนเต็มไปด้วยสมาธิและความมุ่งมั่น ขุนเมืองเดินตรวจงานไปรอบๆก่อนจะหยุดพูดกับทีมงานด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแต่เป็นกันเอง ทุกคนหลังจากรับประทานอาหารเที่ยงเสร็จนะครับทุกคนทำงานต่ออีกแค่2 ชั่วโมงจากนั้นพักผ่อนได้ตามอัธยาศัยเลยทุกคนเงยหน้าขึ้นมองสีหน้าแปลกใจเล็กน้อย 3-4 วันที่ผ่านมาเราเหนื่อยกันมามากแล้วถ้าทำงานหนักเกินไปงานอาจเสียได้เขายิ้มบางๆผมอยากให้ทุกคนมีความสุขกับงานที่ทำเราไม่ได้รีบเรายังมีเวลาอีกเยอะในการเก็บข้อมูลครับบรรยากาศตึงเครียดผ่อนคลายลงทันทีเสียงถอนหายใจโล่งอกดังแทรกด้วยรอยยิ้มเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเอ่ยออกมาโล่งเลยครับแบบนี้ทำงานได้ยาวๆแน่นอนหลายคนพยักหน้าเห็นด้วยเสบียงอาหารยังเหลือเฟืออุปกรณ์ยังพร้อมทุกคนรู้ดีว่าพวกเขาสามารถอยู่ที่นี่ได้อีกหลายวันโดยไม่กดดันตัวเองเกินไปยามเย็นเมื่อแสงแดดเริ่มอ่อนลงงานภาคสนามของวันก็ค่อยๆสิ้นสุดเจ้าหน้าที่ต่างช่วยกันหุงหาอาหารเตรียมกับข้าวอย่างคุ้นเคยเสียงพูดคุยและหัวเราะดังแผ่วๆรอบค่ายกลิ่นอาหารลอยคลุ้งไปทั่วบริเวณกองไฟถูกก่อขึ้นอีกครั้งทุกคนนั่งล้อมวงพูดคุยถึงข้อมูลที่ได้ในวันนี้บ้างแลกเปลี่ยนความคิดเห็นบ้างหยอกล้อคลายความเหนื่อยล้าขุนเมืองนั่งฟังเงียบๆมองแสงไฟที่เต้นไหวในยามค่ำคืนใจหนึ่งยังอยู่กับงานตรงหน้าแต่อีกใจกลับเผลอมองไปทางความมืดของผืนป่าราวกับกำลังรอใครบางคนที่สัญญากันไว้ใต้แสงจันทร์เมื่อคืนก่อนความมืดโอบล้อมผืนป่าแสงจันทร์นวลส่องต้องโขดหินมุกตุงนอนพิงอยู่เงียบๆราวกับเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเสียงฝีเท้าแผ่วๆดังขึ้นขุนเมืองยิ้มเมื่อเห็นอีกฝ่ายรอนานไหมครับพี่มุกตุงไม่หรอกข้าเพิ่งมาถึงเหมือนกันขุนเมืองนั่งลงใกล้ๆกลิ่นป่ากลิ่นน้ำและความเงียบทำให้บทสนทนาเป็นไปอย่างเป็นกันเองทั้งสองพูดคุยกันถึงเรื่องอาหารเรื่องเมืองเรื่องชีวิตที่แตกต่างมุกตุงฟังด้วยความสนใจขุนเมืองเล่าอย่างอ่อนโยนเสียงหัวเราะเบาๆหลุดออกมาเป็นระยะเมื่อบทสนทนาเริ่มแผ่วลงความเงียบก็เข้ามาแทนที่ไม่ใช่ความอึดอัดแต่เป็นความนิ่งที่เต็มไปด้วยความรู้สึกมุกตุงเสียงจริงจังแต่แฝงความไว้ใจเอ็งเคยบอกว่าจะช่วยข้าเรียนรู้อะไรบางอย่างขุนเมืองมองหน้าเขานิ่งก่อนพยักหน้าถ้าพี่เชื่อใจผมจะไม่ทำให้พี่ไม่สบายใจพี่ทำตัวสบายๆนะครับมุกตุงไม่ตอบเขาเพียงทำตามคำสั่งอย่างว่าง่ายเอนกายลงกับพื้นหินหลับตาปล่อยให้ตัวเองเชื่อใจใครสักคนเป็นครั้งแรกในชีวิตแสงจันทร์ยังคงส่องลงมาเสียงลำธารยังไหลไม่หยุดความรู้สึกบางอย่างค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างแผ่วๆอ่อนโยนและลึกซึ้งเผยให้เห็นสิ่งหวงแหนนั้นเด่นชัดขึ้นทำให้ขุนเมืองใจสั่นเต้นไม่เป็นจังหวะนี่คือสิ่งที่เขาปรารถนาและโหยหามานานเขาจะทำตามใจปรารถนาให้สมกับรอมาทั้งชีวิตเขาค่อยๆเอื้อมมือริมฝีปากอ่อนนุ่มสัมผัสอย่างอ่อนโยนมุกตุงร่างกายกระตุกสักพักร่างกายก็เป็นไปตามอารมณ์เขากำกิ่งไม้แน่นส่วนขุนเมืองเร่งเร้าตามใจปรารถนามุกตุงกำกิ่งไม้แน่นเงียบไม่มีเสียงเล่นรอดใดๆเขาได้แต่กัดฟันและสู้ทนอย่างถึงที่สุดแสงจันทร์นวลผ่องทุกอย่างเงียบลงเสียงหายใจเหนื่อยหอบของมุกตุงประกอบกับเสียงเต้นไม่เป็นจังหวะของหัวใจขุนเมืองผสมกันขุนเมืองเงยหน้าขึ้นมือเช็ดปากแล้วเอ่ยถามอย่างแผ่วเบาแววตาเป็นกังวลพี่มุกตุงรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับคำถามนั้นทำให้มุกตุงค่อยๆลืมตาขึ้นแล้วเอ่ยเสียงแผ่วเบามันช่างอัศจรรย์จริงๆหลังจากนี้ข้าคงไม่มีวันลืมสิ่งที่ข้าได้สัมผัสมันอย่างแน่นอนขุนเมืองยิ้มอย่างอ่อนโยนผมก็ครั้งแรกครับที่ได้ทดลองทำแบบนี้กับพี่ขุนเมืองพูดพร้อมกับยิ้มบางๆใบหน้าปนความเขินอายนิดหน่อยทั้งสองคนนั่งพูดคุยกันห่างๆเพราะยังเขินอายกันอยู่ทำให้ค่ำคืนนั้นจบลงอย่างสมบูรณ์ทั้งคู่ได้เอ่ยกล่าวร่ำลาและได้แยกย้ายกันกลับโดยที่ไม่ลืมที่จะเอ่ยคำสุดท้ายมุกตุงได้เด็ดใบไม้ใบหนึ่งมาพร้อมกับประกบที่ปากแล้วเป่าเป็นเสียงคล้ายเสียงนกออกมาทำให้ขุนเมืองมองอย่างงงๆแปลกจังแค่เป่าใบไม้ก็มีเสียงมุกตุง
ถ้าเองได้ยินเสียงนี้ให้เองรีบมาหาข้าที่จุดเดิมคือจุดนี้ข้าจะรอเองพูดเสร็จพร้อมกับหันมองหน้าขุนเมืองได้ครับขุนเมืองตอบรับและพยักหน้าเบาๆก่อนที่ทั้งสองจะผลักต่างคนต่างเดินกลับมันเป็นความทรงจำที่ทั้งสองจะไม่มีวันลืมพร้อมหัวใจที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเช้าวันถัดมาปราสาทหินอูมากัวแสงเช้าสาดผ่านยอดไม้ลงมากระทบก้อนหินเก่าแก่เสียงนกป่าดังแว่วอยู่ไกลๆทุกอย่างดูเหมือนจะเหมือนเดิมแต่สำหรับใครบางคนไม่ใช่อีกต่อไปขุนเมืองยืนอยู่หน้าโบราณสถานมือถือแฟ้มเอกสารแต่สายตากลับลอยไปไกลกว่าตัวอักษรตรงหน้าหัวใจของเขาเต้นผิดจังหวะตั้งแต่ลืมตาตื่นภาพของใครบางคนใต้แสงจันทร์ยังติดอยู่ในความคิดเขาพยายามตั้งสมาธิพยายามทำหน้าที่แต่ทุกครั้งที่ลมพัดผ่านเสียงใบไม้ไหวกลับทำให้เขาเผลอมองไปทางผืนป่าราวกับกำลังรอสัญญาณบางอย่างณหมู่บ้านชนเผ่าอูมากัวยามเช้าของวันเดียวกันนั้นในอีกฟากหนึ่งของผืนป่ามุกตุงนั่งเงียบๆอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ดวงตาคมที่เคยนิ่งสงบกลับเต็มไปด้วยความสับสนเขาไม่เข้าใจความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่เข้าใจว่าทำไมใจถึงไม่สงบเหมือนเดิมทั้งที่ป่าก็ยังเป็นป่าเสียงน้ำยังไหลเหมือนเดิมแต่หัวใจกลับโหยหาการพบเจอโหยหาคำพูดสั้นๆเสียงหัวเราะเบาๆและสายตาของคนเมืองคนนั้นมุกตุงลุกขึ้นยืนเขาไม่คิดไม่วิเคราะห์เพียงแต่ปล่อยให้หัวใจนำทางโขดหินริมลำธารบ่ายโคลนแสงแดดยามบ่ายอ่อนลงชาวไม้ทอยาวลงบนพื้นดินมุกตุงยืนอยู่ณจุดเดิมโขดหินก้อนเดิมสถานที่ที่ความรู้สึกบางอย่างได้ถือกำเนิดขึ้นเขาหยิบใบไม้ใบหนึ่งมาประกบที่ริมฝีปากแล้วเป่ามันออกไปพร้อมกับลมหายใจเสียงคล้ายนกป่าดังแว่วลอยไปกับสายลมลอดผ่านกิ่งไม้ข้ามลำธารมุ่งสู่ผืนป่าอีกฝั่งหนึ่งมุกตุงยืนนิ่งหัวใจเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเขาไม่รู้ว่าคนเมืองจะมาไหมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขารู้เพียงอย่างเดียวถ้าเสียงนั้นไปถึงและถ้าอีกฝ่ายยังรู้สึกเหมือนกันพวกเขาจะได้พบกันอีกครั้งณที่เดิมในวันที่หัวใจของทั้งสองไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเสียงใบไม้แผ่วเบาลอยมากับสายลมยามบ่ายขุนเมืองเงยหน้าขึ้นจากสมุดบันทึกหัวใจเต้นแรงอย่างไม่รู้สาเหตุเขาวางของลงอย่างเงียบงันแล้วก้าวออกจากค่ายมุ่งไปตามทางที่คุ้นเคยเมื่อถึงโขดหินริมลำธารร่างสูงใหญ่ของมุกตุงยืนรออยู่ก่อนแล้วสายตาของทั้งสองสบกันไม่มีคำพูดใดจำเป็นขอโทษด้วยที่ข้าเรียกมากลางวันเสียงทุ้มเอ่ยขึ้นอย่างจริงจังแต่แววตากลับสั่นไหวไม่เป็นไรครับยามบ่ายพวกเราพักกันหมดแล้วว่าแต่พี่มุกตุงมีอะไรหรือเปล่าครับมุกตุงเงียบไปชั่วครู่ก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงแผ่วลงข้าอยากให้เองทำเหมือนเมื่อคืนอีกครั้งได้ไหมข้าอยากสัมผัสความรู้สึกนั้นอีกขุนเมืองสูดลมหายใจลึกหัวใจของเขาเองก็โหยหาไม่ต่างกันได้สิครับผมก็ยังไม่ทันพูดจบมุกตุงก็ชี้ไปทางโขดหินด้านข้างไปที่นั่นมีถ้ำเล็กๆทั้งสองเดินเคียงกันเข้าไปในเงามืดอ่อนของถ้ำเสียงลำธารด้านนอกค่อยๆไกลออกไปภายในเงียบสงบมีเพียงลมหายใจที่ใกล้กันขึ้นและความรู้สึกที่ชัดเจนยิ่งกว่าเดิมขุนเมืองทำตามคำขอของมุกตุงอย่างอ่อนโยนไม่ใช่เพราะคำเอ่ยขอเพียงอย่างเดียวแต่เพราะหัวใจของเขาเองก็เรียกร้องไม่แพ้กันความสุขเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านไปแสงแดดลอดผ่านปากถ้ำเป็นริ้วบางทุกอย่างดำเนินไปอย่างเงียบงันและจริงใจก่อนที่ทั้งสองจะนั่งเคียงกันในความสงบปล่อยให้ช่วงเวลานั้นถูกเก็บไว้เป็นความลับของผืนป่าค่ำคืนนั้นป่าเงียบกว่าทุกคืนที่ผ่านมากองไฟจะฆ่าอยู่ไกลออกไปเหลือเพียงแสงจันทร์ที่ส่องกระทบโขดหินก้อนเดิมที่ซึ่งความรู้สึกมากมายเคยเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวขุนเมืองนั่งนิ่งสายตามองลำธารที่ไหลเอื่อยข่าวการเดินทางกลับกรุงเทพในรุ่งเช้าเหมือนหินก้อนใหญ่ที่กดทับอยู่กลางอกมุกตุงมาถึงโดยไม่ต้องเรียกเพียงแค่สบตาเขาก็รู้แล้วว่าคืนนี้ไม่เหมือนคืนก่อนเองจะกลับแล้วจริงๆสินะน้ำเสียงนิ่งแต่แววตากลับสั่นไหวอย่างปิดไม่มิดครับงานเสร็จหมดแล้วพรุ่งนี้ต้องออกแต่เช้า
ขุนเมืองตอบช้าๆราวกับไม่อยากให้คำพูดนั้นเป็นความจริงความเงียบทอดยาวจนได้ยินเสียงหัวใจของกันและกันมุกตุงกำมือแน่นเขาไม่เคยรู้จักความรู้สึกแบบนี้มาก่อนไม่ใช่ความกลัวไม่ใช่ความเจ็บแต่เป็นความว่างเปล่าที่กำลังจะเกิดขึ้นหากอีกฝ่ายหายไปข้าไม่รู้ว่าหลังจากเองไปข้าจะต้องทำตัวยังไงเขาพูดตรงๆอย่างที่ชนเผ่าของเขาสอนมาข้าไม่เคยคิดถึงใครแบบนี้มาก่อนขุนเมืองหลับตาลงชั่วครู่ภาพกรุงเทพเมืองใหญ่ตึกสูงรถติดตัดสลับกับป่าลำธารกลิ่นดินและรอยยิ้มของชายตรงหน้าผมเองก็เหมือนกันครับเขาเอ่ยเสียงเบาผมติดใจที่นี่ติดใจธรรมชาติแล้วก็ติดใจพี่มือของทั้งสองค่อยๆประสานกันบนโขดหินแน่นราวกับกลัวว่าเพียงปล่อยมือทุกอย่างจะหายไปพร้อมกันถ้าเองไปจะกลับมาไหมขุนเมืองหันมามองตรงหน้าสายตาจริงจังอีก1 เดือนผมจะกลับมาแต่ผมอยากได้คำตอบจากพี่มุกตุงขมวดคิ้วเล็กน้อยหัวใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ทันไปอยู่กับผมที่กรุงเทพคำชวนนั้นไม่ดังไม่เร่งแต่หนักแน่นราวกับคำสัญญาถ้าพี่เลือกอยู่ที่นี่ผมคงไม่กลับมาอีกแต่ถ้าพี่เลือกไปกับผมทุกอย่างก็จะเริ่มใหม่คำพูดนั้นไม่ได้บีบบังคับแต่เป็นคำถามที่ฝากไว้ทั้งหัวใจมุกตุงไม่ตอบเขาเพียงกำมือขึ้นเมืองแน่นขึ้นราวกับจะเก็บอุณหภูมิของอีกฝ่ายไว้ได้นานที่สุดข้าจะเก็บเอาไปคิดเสียงนั้นหนักแน่นแม้หัวใจจะสั่นข้าสัญญาขุนเมืองยิ้มบางๆยิ้มของคนที่ไม่รู้ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไรแต่ยอมฝากหัวใจไว้กับความหวังทั้งสองยืนขึ้นไม่มีคำพูดอำลาโอ้อวดมีเพียงสายตาที่บอกทุกอย่างแทนก่อนจะแยกกันขุนเมืองเอ่ยเพียงเบาๆผมจะไม่ลืมเสียงใบไม้ของพี่มุกตุงพยักหน้ายืนมองแผ่นหลังของคนเมืองเดินหายไปในความมืดหัวใจของเขาเหมือนถูกทิ้งไว้กลางโขดหินก้อนนั้นคืนนั้นไม่มีใครหลับสนิทและคำถาม1 คำยังคงดังอยู่ในใจของทั้งสองคนเวลาผ่านไปณกรุงเทพรถยังติดเสียงยังดังตึกยังสูงเหมือนเดิมแต่ขุนเมืองไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเขานั่งอยู่ในห้องทำงานรายงานการสำรวจโบราณสถานอุมากัววางอยู่ตรงหน้าตัวอักษรบนหน้าจอคือหลักฐานทางวิชาการแต่ภาพในหัวกลับเป็นลำธารโขดหินและสายตาคู่หนึ่งที่มองเขาโดยไม่ต้องพูดอะไรทุกเช้าเขายังคงทำงานตรงเวลายังประชุมยังตรวจเอกสารยังเป็นขุนเมืองเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรที่ทุกคนเชื่อมั่นแต่ทุกคืนเมื่อเมืองหลวงเงียบลงเขาจะเปิดหน้าต่างรับลมร้อนปนกลิ่นควันรถแล้วนึกถึงลมเย็นในป่านึกถึงเสียงใบไม้ถูกเป่าเป็นสัญญาณเรียกเขาไม่เคยลืมคำพูดของตัวเองอีก1 เดือนผมจะกลับไปเอาคำตอบบางคืนเขาถามตัวเองถ้ามุกตุงไม่มาเขาจะทำใจยอมรับได้จริงหรือและอีกฝั่งหนึ่งการตัดสินใจของมุกตุงป่ายังคงเหมือนเดิมแต่หัวใจของมุกตุงไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเขายังออกล่าสัตว์ยังหาปลายังเข้าไปในตัวอำเภอเป็นครั้งคราวแต่ทุกครั้งที่ผ่านลำธารทุกครั้งที่เห็นโขดหินก้อนเดิมหัวใจจะเต้นแรงอย่างห้ามไม่ได้คนในเผ่าเริ่มสังเกตเห็นมุกตุงเอ็งเงียบไปนะช่วงนี้เสียงผู้เฒ่าคนหนึ่งเอ่ยขึ้นในวงไฟมีเรื่องอะไรในใจหรือเปล่าเขานิ่งไม่โกหกแต่ก็ไม่พูดความจริงทั้งหมดแรงกดดันค่อยๆเพิ่มขึ้นเขาคือลูกชายของหัวหน้าเผ่าผู้ที่ควรจะสืบทอดหน้าที่ดูแลคนในเผ่าอยู่กับผืนป่าที่บรรพบุรุษรักษามานานนับ100 ปีการจากไปไม่ใช่แค่จากป่าแต่คือการทิ้งความคาดหวังของทุกคนไว้ข้างหลังคืนหนึ่งมุกตุงนั่งอยู่ลำพังเขาเด็ดใบไม้ใบเดิมขึ้นมาเป่าแต่ไม่มีเสียงเรียกใครเขาคิดถึงคำพูดของขุนเมืองถ้าพี่เลือกอยู่ที่นี่ผมคงไม่กลับมาอีกเขาไม่เคยกลัวสัตว์ร้ายไม่เคยกลัวความมืดแต่เขากลัวคำถามเดียวในใจถ้าเลือกป่าเขาจะเสียใจไปทั้งชีวิตไหมถ้าเลือกเมืองเขาจะทรยศต่อเผ่าของตัวเองหรือเปล่ารุ่งเช้าวันหนึ่งมุกตุงเข้าไปหาหัวหน้าเผ่าพ่อของเขาพ่อถ้าลูกอยากออกไปเห็นโลกข้างนอกบ้างมันผิดไหมหัวหน้าเผ่านิ่งอยู่นานก่อนจะพูดเพียงว่าป่าไม่ได้กลัวการจากลาป่ากลัวแค่ลูกหลานที่ไม่กล้ากลับมาคำพูดนั้นเหมือนเปิดทางแต่ไม่ได้บอกคำตอบการตัดสินใจคืนสุดท้ายก่อนครบ1 เดือนมุกตุงกลับไปที่โขดหิน
เขาเป่าใบไม้ เสียงนั้นลอยไปกับสายลม ไม่รู้ว่าจะมีใครได้ยินหรือไม่ ในใจเขารู้แล้วว่า ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไร ชีวิตเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขากระซิบกับตัวเองเบาๆ ข้าไม่ได้เลือกหนีป่า ข้าแค่เลือกหัวใจของข้า การกลับมาและการตัดสินใจ ขุนเมืองกลับมาตามวันที่เขาเคยให้สัญญาไว้ รถของคณะสำรวจจอดลงณจุดเดิม พื้นป่ายังคงเงียบสงบเหมือนเดิม แต่หัวใจของเขาเต้นแรงกว่าวันไหนๆ เขาไม่รู้ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไร ไม่รู้ว่าคนที่เขารอจะยังรอเขาอยู่หรือไม่ จนกระทั่งเสียงใบไม้ใบหนึ่งถูกเป่าขึ้นท่ามกลางสายลม ขุนเมืองหยุดเดิน หัวใจเหมือนถูกดึงกลับไปยังความทรงจำทั้งหมด และเมื่อเขาเงยหน้าขึ้น มุกตุงยืนอยู่ตรงนั้น สายตายังมั่นคงเหมือนวันแรกที่พบกัน ไม่มีคำพูดใดจำเป็น เพียงแค่การสบตา ขุนเมืองก็รู้คำตอบแล้ว ข้อตกลงของหัวหน้าเผ่า การตัดสินใจของมุกตุงไม่ได้เกิดขึ้นง่ายดายเขาได้พูดคุยกับหัวหน้าเผ่า ผู้เป็นพ่อ การจากป่าไปไม่ใช่เพียงเรื่องของหัวใจ แต่คือเรื่องของหน้าที่และสายเลือดของชนเผ่า หัวหน้าเผ่านิ่งฟังทุกคำ ก่อนจะเอ่ยเงื่อนไขขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ถ้าเองจะไปอยู่ในเมือง เองต้องไม่ลืมว่าที่นี่คือบ้าน ข้อแม้ถูกวางลงอย่างชัดเจน มุกตุงสามารถไปอยู่กรุงเทพได้ แต่จะต้องกลับบ้านทุกๆ3 เดือน และทุกครั้งที่กลับมาต้องอยู่กับหมู่บ้านอย่างน้อย1 สัปดาห์เต็ม เพื่อกลับมาทำหน้าที่และยืนยันว่าเขายังเป็นส่วนหนึ่งของเผ่าอูมากัว หากทั้งมุกตุงและขุนเมืองสามารถยอมรับและทำตามข้อตกลงนี้ได้ หัวหน้าเผ่าจะไม่ขวางทางชีวิตของพวกเขาอีก มันไม่ใช่ทางเลือกที่สมบูรณ์แบบ แต่มันคือทางออกที่ดีที่สุด ระหว่างรากเหง้าและหัวใจการเริ่มต้นใหม่ มุกตุงเลือกไปกรุงเทพ วันที่เขาก้าวออกจากป่าไม่ใช่วันที่เขาทิ้งบ้าน แต่เป็นวันที่เขาพกบ้านทั้งหลังไว้ในหัวใจ กรุงเทพต้อนรับเขาด้วยความวุ่นวาย เสียงรถ ตึกสูง ผู้คนแปลกหน้ากฎเกณฑ์ที่ไม่เคยรู้จัก โลกเมืองหลวงไม่อ่อนโยนกับคนป่า แต่ขุนเมืองอยู่ตรงนั้น คอยจับมือ คอยอธิบาย คอยพาเขาเรียนรู้ทุกอย่างตั้งแต่ศูนย์ บางคืนมุกตุงคิดถึงป่า บางคืนขุนเมืองคิดถึงความเงียบสงบ แต่เมื่อทั้งสองนั่งเคียงกัน ความต่างกลับกลายเป็นสิ่งที่เติมเต็มกันและกัน และทุกๆ3 เดือนมุกตุงจะกลับบ้าน กลับไปสู่ผืนป่าที่หล่อหลอมเขามา ก่อนจะกลับออกมาอีกครั้ง พร้อมหัวใจที่ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง นี่ไม่ใช่จุดสุดของเรื่องราว แต่มันคือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของชายคนหนึ่งที่กล้าออกจากป่า เพื่อเรียนรู้โลกใบใหม่ และของชายอีกคนที่ยอมแบ่งชีวิตของตัวเอง ให้มีทั้งเมืองและป่าอยู่ร่วมกัน ความรักของพวกเขาไม่ได้เอาชนะทุกอย่าง แต่มันประคองทุกอย่างไว้ด้วยกัน และนั่นอาจจะเป็นรูปแบบของความรักที่งดงามที่สุดแล้ว ได้กลับมาสูดอากาศบริสุทธิ์สดชื่นจัง การกลับสู่เผ่า ครั้งแรกของคนเมือง ทางเดินแคบกลางป่า ขุนเมืองก้าวตามหลังมุกตุงอย่างเงียบๆ สายตาของเขามองทุกอย่างด้วยความเคารพ ไม่ใช่ในฐานะนักโบราณคดี แต่ในฐานะแขกของบ้านใครบางคน เมื่อถึงลานกลางหมู่บ้าน ผู้คนในเผ่าอุมากัวหันมองคนเมืองแปลกหน้า สายตานั้นไม่ก้าวร้าวแต่เต็มไปด้วยการประเมิน มุกตุงหยุดยืนตรงหน้าชายวัยกลางคน แววตานิ่งสุขุม หัวหน้าเผ่า ผู้เป็นพ่อก่อนมุกตุงจะเอ่ย พ่อ นี่ขุนเมือง เขาคือคนที่ลูกเล่าให้ฟัง ขุนเมืองยกมือไหว้อย่างสุภาพก้มศีรษะเล็กน้อย ผมเคารพกฎของเผ่าครับ และขอสัญญาว่าจะดูแลมุกตุงอย่างดีที่สุด หัวหน้าเผ่ามองเขานิ่งอยู่นานก่อนจะเอ่ยช้า คำพูดของคนเมืองฟังง่าย แต่สิ่งที่เผ่าข้าต้องการคือการกระทำข้อตกลงถูกกล่าวซ้ำอีกครั้ง กลับทุก3 เดือนอยู่1 สัปดาห์ ไม่ลืมบ้านไม่ลืมรากเหง้าขุนเมืองพยักหน้าโดยไม่ลังเล ๆ ผมจะพามุกตุงกลับมาด้วยตัวเองทุกครั้งครับ หัวหน้าเผ่ามองหน้ามุกชายก่อนจะพยักหน้าเบา งั้นไปเถอะ โลกข้างนอกกำลังรอเองอยู่ มุกตุงกำหมัดแน่น ก่อนจะหันไปมองขุนเมือง รอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้น กรุงเทพโลกใหม่ของมุกตุง เสียงรถ
แสงไฟ ผู้คนมากมายจนแทบไม่มีที่ว่างให้หยุดยืน มุกตุงยืนอยู่หน้าสถานีรถไฟฟ้า เงยหน้ามองโครงเหล็กสูงตระหง่าน ดวงตาเป็นประกายเหมือนเด็กที่เพิ่งเห็นโลกครั้งแรก นี่มันทางเดินขึ้นฟ้าเหรอ ขุนเมืองหลุดหัวเราะเบา เกือบแล้วครับ นี่รถไฟฟ้า เดี๋ยวพี่จะได้ขึ้นครั้งแรก ครั้งแรกบนรถไฟฟ้า ประตูรถเปิดออก เสียงสัญญาณดังขึ้น ผู้คนเบียดเสียดกันเข้ามา มุกตุงชะงัก มือคว้าชายเสื้อขุนเมืองโดยไม่รู้ตัว คนเยอะขนาดนี้ไม่ชนกันเหรอ ชนครับ แต่ชิน จับราวไว้นะ เดี๋ยวรถออก รถเคลื่อนตัว มุกตุงตัวโครงเล็กน้อย ก่อนจะยืนได้มั่นคงขึ้น เขามองออกไปนอกหน้าต่าง ตึกสูงไหลผ่านสายตาเหมือนภาพฝัน ข้าไม่เคยเห็นบ้านซ้อนกันสูงขนาดนี้ นี่แค่เริ่มต้นนะครับ บางคนแอบมองมุกตุง เสื้อผ้า ผมท่าทางที่ไม่คุ้นตา มุกตุงกระซิบเสียงเบา เขามองข้าทำอะไรผิดหรือเปล่า ไม่ผิดครับ แค่พี่ยังใหม่สำหรับที่นี่ เดี๋ยวก็ชิน มุกตุงพยักหน้า สูดลมหายใจลึก แล้วยืดอกขึ้นอย่างคนไม่ยอมแพ้ รถไฟใต้ดิน โลกใต้ดินของคนเมือง บันไดเลื่อนพาลงลึก ไฟสว่าง ผนังเรียบ เสียงรถไฟคำรามอยู่ไกลๆข้ารู้สึกเหมือนลงถ้ำแต่ไม่มีหิน ไม่มีน้ำ นี่คือถ้ำของเมืองครับ เมื่อรถไฟใต้ดินพุ่งเข้าชานชาลา ลมแรงปะทะใบหน้า มุกตุงเบิกตากว้าง มันเร็วมาก อย่ายืนใกล้เส้นเหลืองนะครับ บนขบวนรถ มุกตุงนั่งนิ่ง มือวางบนเขา แต่ดวงตากลับกวาดมองทุกอย่างไม่หยุด เด็ก นักเรียน คนทำงาน โทรศัพท์ หูฟัง ทุกคนเงียบแต่ไม่เงียบ ผีเข้าใจเมืองเร็วเหมือนกันนะครับ การเรียนรู้การใช้ชีวิต ห้องพักของขุนเมืองไม่ใหญ่แต่เป็นระเบียบ มุกตุงยืนดูเครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนของแปลก กล่องนี้ทำให้ลมเย็นได้ยังไง แอร์ครับ เดี๋ยวสอนใช้ เขาสอนทุกอย่างตั้งแต่เปิดไฟ อาบน้ำ ใช้เต่า ข้ามถนน จนถึงการแตะบัตรขึ้นรถ มุกตุงตั้งใจฟัง ถามทุกคำถาม ลองทุกอย่างด้วยตัวเอง โลกของเองซับซ้อน แต่ข้าชอบ แล้วพี่ไม่คิดถึงป่าบ้างเหรอ มุกตุงยิ้ม สายตานิ่งแต่มั่นคง คิดถึง แต่ข้าไม่ได้ทิ้งมัน ข้าแค่เอามันมาด้วย ขุนเมืองมองเขา หัวใจอุ่นยังบอกไม่ถูก จุดเริ่มต้นที่แท้จริง มุกตุงไม่ได้กลัวเมือง เขาแค่ต้องเรียนรู้มัน และขุนเมืองไม่ได้พาเขาหนีจากป่า เขาแค่เปิดประตูให้คนรักได้เห็นโลกอีกใบ นี่ไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงเพียงคนเดียว แต่คือการเดินไปข้างหน้าพร้อมกัน คืนที่หัวใจเลือกกัน ห้องพักเงียบสงบ ไฟในเมืองลอดผ่านม่านบางๆ เสียงรถไกลๆกลายเป็นเพียงฉากหลัง มุกตุงยืนมองออกไปนอกหน้าต่าง กรุงเทพยามค่ำคืนสว่างไสวไม่ต่างจากท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว เพียงแต่มันไม่เงียบเหมือนป่า ขุนเมืองเดินเข้ามาใกล้ หยุดยืนข้างๆโดยไม่แตะต้อง แค่ยืนเคียงกัน วันนี้เหนื่อยไหมครับ มุกตุงสายหน้าเบาๆ แต่สายตากลับจริงจังกว่าที่เคย เหนื่อยแต่มีความสุข ข้าไม่เคยคิดว่าโลกของเองจะกว้างขนาดนี้ ขุนเมืองหันมามอง รอยยิ้มอ่อนลง แล้วพี่ล่ะ ยังอยากอยู่ที่นี่ไหม มุกตุงหันกลับมา สบตาเขาเต็มๆเป็นครั้งแรกในคืนนี้ ข้าไม่ได้เลือกกรุงเทพ ข้าเลือกเองคำพูดนั้นทำให้ขุนเมืองนิ่งไป ก่อนจะค่อยๆเอื้อมมือไปจับมืออีกฝ่าย ไม่แน่น ไม่รีบ แค่มั่นคง ผมก็เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเมืองหรือป่า ถ้าพี่อยู่ตรงนี้ผมก็มีความสุขแล้ว มุกตุงบีบมือเข้าเบาๆ เหมือนยืนยันคำตอบโดยไม่ต้องพูดซ้ำ ทั้งสองนั่งลงใกล้กัน ไหล่ชนไหล่ ลมหายใจค่อยๆปรับจังหวะให้สอดคล้องกัน ความเงียบไม่ติดอัด แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ล้นข้าไม่เก่งเรื่องคำพูด แต่ตอนนี้ข้ารู้สึกปลอดภัยและมีความสุขเวลาอยู่กับเอง งั้นอยู่แบบนี้ก่อนก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องพิสูจน์อะไร ขุนเมืองพิงศีรษะลงบนไหล่มุกตุง การสัมผัสนั้นเรียบง่ายแต่หนักแน่น โลกภายนอกยังคงหมุนไป แต่ในห้องเล็กๆแห่งนี้ เวลาหยุดนิ่งไม่ใช่เพราะความเร่าร้อน แต่เพราะความเต็มใจและความไว้ใจที่เลือกให้กันและกัน คืนนั้นพวกเขาไม่ต้องพูดถึงพรุ่งนี้ ไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะในช่วงเวลานี้ หัวใจของทั้งสองได้เลือกกันแล้ว
ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไม่ใช่แค่ภายนอกอีกต่อไป แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่าเดิมที่เคยเป็น โดยขุนเมืองได้สอนมุกตุงจากภายนอก สู่ภายใน ค่อยๆเป็นและค่อยๆประสานด้วยความรักระหว่างเขาทั้งสอง ทุกอย่างเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบสำหรับมุกตุงแล้ว เขามีสภาวะเป็นผู้ใหญ่พอที่รู้ถึงความเป็นจริงในโลกปัจจุบันทำให้ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนแห่งความสุขที่สุดในชีวิตของเขาแล้ว เช้าที่หัวใจไม่เหมือนเดิม แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านม่านบางๆขุนเมืองค่อยๆตื่น แต่ในห้องเล็กๆแห่งนั้นมันยังนิ่งและอบอุ่น มุกตุงลืมตาขึ้นช้าๆเพดานสีขาวไม่ใช่หลังคาไม้ เสียงรถไม่ใช่เสียงนก แต่หัวใจของเขากลับสงบอย่างประหลาด เขาหันไปมองข้างตัวขุนเมืองยังนอนหลับ ใบหน้าที่เคยคุ้นในป่า วันนี้ดูอ่อนโยนขึ้นในแสงเช้า มุกตุงยิ้มบางๆแล้วรีบหลบสายตาตัวเองราวกับเขิน แปลกจริงข้าไม่เคยตื่นมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองจะสามารถมีความสุขได้ถึงขนาดนี้มาก่อนขุนเมืองขยับตัวเล็กน้อยก่อนจะลืมตาขึ้นสบตากันโดยบังเอิญอรุณสวัสดิ์ครับว่ายังไงพ่อขุนศึกเมื่อคืนออกรบปล่อยนะตีเมืองได้กี่เมืองแล้วล่ะขุนเมืองพูดแล้วยิ้มบางๆแบบเขินๆมุกตุงชะงักก่อนจะไอเบาๆกลบเกลื่อนอรุณสวัสดิ์ก็ตีได้หลายเมืองอยู่นะพอดีมีครูฝึกการออกรบในครั้งนี้ข้าเลยมีฝีมือที่เก่งกาจขึ้นก็เลยร้อนวิชาไปหน่อยเขาหยุดพูดต่อใบหน้าเริ่มแดงยังคนไม่คุ้นกับการเปิดเผยความรู้สึกขุนเมืองยิ้มไม่ล้อไม่เร่งเพียงแค่มองอย่างเข้าใจถ้าพี่ไม่อยากพูดก็ไม่เป็นไรนะครับผมดูว่านี่คือครั้งแรกของมุกตุงสายหน้าสูดลมหายใจลึกก่อนจะพูดออกมาช้าๆข้าแค่ไม่เคยรู้ว่าการอยู่ใกล้ใครสักคนมันอุ่นและความสัมพันธ์ลึกซึ้งมันจะมีความสุขมากขนาดนี้มากจนข้าคิดว่าลืมไม่ลงอย่างแน่นอนในชีวิตนี้คำพูดนั้นทำให้ขุนเมืองเงียบไปหัวใจอ่อนลงโดยไม่รู้ตัวผมก็เหมือนกันครับเมื่อคืนมันไม่ใช่แค่ความสุขแต่มันคือความสบายใจมุกตุงก้มหน้าลงมือขยับไปจับผ้าห่มแน่นขึ้นข้าคิดว่าข้าเข้าใจโลกใบใหม่มากขึ้นแล้วทั้งเองทั้งเมืองนี้ขุนเมืองลุกขึ้นนั่งเว้นระยะอย่างให้เกียรติแต่สายตายังคงอ่อนโยนกรุงเทพอาจจะวุ่นวายแต่มันก็ไม่เคยขอให้พี่ลืมว่ามาจากไหนมุกตุงเงยหน้าขึ้นแววตานิ่งและชัดเจนข้าไม่เคยคิดจะลืมป่าข้าแค่ไม่คิดว่าข้าจะรักโลกใบนี้ได้พร้อมกันเขาหันไปมองนอกหน้าต่างแสงแดดกระทบตึกสูงแต่ในสายตาของเขาภาพของป่ายังคงชัดเจนไม่จางหายข้าชอบความทันสมัยแต่ข้าก็ยังเป็นมุกตุงของอูมากัวขุนเมืองยิ้มก่อนจะเอ่ยเสียงเบามุกตุงคนนี้คนในเมืองอาจจะไม่มีใครเทียบเท่าพี่ได้แล้วมั้งครับขุนเมืองพูดพร้อมทำหน้าเขินอายและสายตามีเล่ห์ในแล้วผมก็ไม่ได้อยากให้พี่เป็นใครอื่นที่ว่าไม่มีใครเทียบเท่าหมายถึงอะไรเหรอมุกตุงทำหน้างงๆอย่างสงสัยส่วนขุนเมืองหน้าแดงขึ้นพูดติดๆขัดๆคือผมหมายถึงการเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่และเก่งเป็นคนรักของผมไงขุนเมืองพูดพร้อมกับลุกหน้าทำให้มุกตุงไม่เข้าใจเหมือนเดิมแต่เขาก็ยิ้มของคนซื่อๆถ้าเองชอบถ้าเองรักข้าก็ดีใจแล้วมุกตุงพูดด้วยความใสซื่อทั้งสองมองตากันความเงียบกลับมาอีกครั้งแต่ไม่ใช่ความเขินเป็นความเข้าใจที่ลึกขึ้นกว่าเดิมเช้าวันนั้นมุกตุงได้เรียนรู้ว่าความสัมพันธ์ไม่จำเป็นต้องเหมือนใครและโลกใบใหม่ไม่จำเป็นต้องแลกด้วยการทิ้งรากเหง้าเขาแค่เพิ่มหัวใจอีกที่ให้ชีวิตของตัวเองเท่านั้นการกลับบ้านครั้งแรกตามข้อตกลงขุนเมืองยังคงทำงานตามปกติประชุมตรวจเอกสารและส่งรายงานเหมือนทุกวันแต่ในใจของเขากลับนับถอยหลังอย่างเงียบๆเมื่อเอกสารลาพักร้อนถูกส่งผ่านระบบเรียบร้อยเขาหันไปมองมุกตุงที่นั่งอยู่ปลายเตียงกำลังจัดของใส่เป้อย่างตั้งใจถือว่าไปครั้งนี้ไปฮันนีมูนกับพี่มุกตุงแล้วกันเนาะขุนเมืองพูดพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์นิดๆมุกตุงชะงักเงยหน้าขึ้นด้วยแววตาสงสัยจริงจังอะไรคือฮันนีมูนขุนเมืองหัวเราะเบาๆก่อนจะอธิบายยาวเหยียดอย่างคนเมืองที่ได้โอกาสสอนก็หมายถึงผู้หญิงกับผู้ชายที่แต่งงานกันแล้วเขาจะพากันไปเที่ยวสักอาทิตย์2 อาทิตย์ใช้ชีวิตด้วยกันก่อนกลับมาทำงานปกติประมาณว่าช่วงเวลาพิเศษของคนที่เลือกกันแล้วนะครับมุกตุงฟังเงียบๆก่อนจะพยักหน้าช้าๆอย่างเข้าใจอ๋องั้นเราก็ถือว่าฮันนีมูนแล้วกันเนาะ
ขุนเมืองยิ้มกว้างหัวเราะออกมาอย่างมีความสุขพี่เข้าใจเร็วจริงการเดินทางกลับสู่ป่าวันเดินทางมาถึงทั้งสองนั่งรถออกจากกรุงเทพตึกสูงค่อยๆหายไปเสียงเมืองค่อยๆเบาลงเมื่อถึงตัวอำเภอทั้งสองเปลี่ยนจากรถยนต์ส่วนตัวที่ฝากไว้กับสำนักงานเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เป็นการเดินทางเข้าสู่ป่าต้นไม้น้อยใหญ่เรียงรายแสงแดดหลอดผ่านใบไม้ลมเย็นพัดผ่านผิวกายอย่างอ่อนโยนขุนเมืองหยุดเดินสูดลมหายใจลึกอากาศตรงนี้หายใจแล้วโล่งจริงๆมุกตุงยิ้มสายตานิ่งแต่เต็มไปด้วยความผูกพันป่าจำกลิ่นคนได้ถ้าเองกลับมาด้วยใจมันจะต้อนรับเองเสียงนกเสียงแมลงเสียงน้ำไหลจากลำธารที่คุ้นเคยขุนเมืองยิ้มกว้างเมื่อเห็นสายทานตรงนี้แหละใช่ไหมที่เราเคยข้ามกันครั้งแรกใช่ตอนนั้นเองยังเดินเก้ๆกังๆอยู่เลยก็คนเมืองนี่ครับทั้งสองหัวเราะพร้อมกันหัวใจเบาสบายราวกับได้กลับบ้านของตัวเองการต้อนรับของเผ่าอูมากัวเมื่อถึงหมู่บ้านเด็กๆวิ่งออกมารุมล้อมทันทีมุกตงกลับมาแล้วแอวพี่เมืองมาด้วยสวัสดีครับของฝากถูกนำออกมาวางเสื้อผ้าขนมของใช้จำเป็นเด็กๆตาโตผู้ใหญ่ยิ้มอย่างพอใจโอ้โหสีสวยจังขนมแบบนี้ไม่เคยกินมุกตุงมองภาพตรงหน้ารอยยิ้มภูมิใจปรากฏชัดข้าบอกแล้วว่าโลกข้างนอกมีของดีแต่ข้าก็เอากลับมาแบ่งบ้านเราหัวหน้าเผ่าและความเข้าใจที่ไม่ต้องพูดมากหัวหน้าเผ่ายืนมองอยู่เงียบๆสายตานิ่งสุขุมผมพามุกตุงกลับมาตามข้อตกลงครับหัวหน้าเผ่าพยักหน้าก่อนจะมองลูกชายของตัวเองเอ็งดูแข็งแรงขึ้นและดูมีความสุขมุกตุงพยักหน้าเบาๆข้ามีบ้าน2 ที่แล้วหัวหน้าเผ่านิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยช้าๆถ้าเอ็งยังจำได้ว่าที่ไหนคือรากข้าก็ไม่มีอะไรต้องห่วงเขาไม่ได้เข้าใจความรักของทั้งสองทั้งหมดแต่เขาเห็นรอยยิ้มและนั่นก็เพียงพอแล้วการกลับมาที่ไม่ใช่แค่ข้อตกลงคืนนั้นเสียงหัวเราะดังรอบกองไฟเด็กๆวิ่งเล่นผู้ใหญ่พูดคุยขุนเมืองนั่งข้างๆมุกตุงมองเปลวไฟไหวเอ็นผมเข้าใจแล้วว่าทำไมพี่ถึงรักที่นี่มุกตุงหันมายิ้มและข้าก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเองถึงอยากให้ข้าเห็นโลกของเองการกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทำตามข้อตกลงแต่คือการกลับมาด้วยความคิดถึงทั้งสองคนนั่งอยู่ตรงกลางของ2 โลกโดยไม่ต้องเลือกระหว่างการอีกต่อไป1 สัปดาห์ในป่าโลกที่ค่อยๆเปิดออกตลอด1 สัปดาห์มุกตุงพาขุนเมืองเดินไปตามเส้นทางที่คนในเผ่าใช้กันมานานทางที่ไม่มีอยู่ในแผนที่แต่มีอยู่ในความทรงจำหน้าผาแห่งลมหายใจเช้าวันหนึ่งทั้งสองเดินขึ้นไปยังหน้าผาสูงลมพัดแรงจนได้ยินเสียงหวี่ผ่านหูเบื้องล่างเป็นผืนป่ากว้างสุดสายตาหมอกขาวลอยต่ำเหมือนทะเลเมฆขุนเมืองยืนตะลึงสายตาเปล่งประกายสวยกว่ารูปถ่ายทุกภาพที่ผมเคยเห็นเลยมุกตุงยิ้มบางๆยืนมั่นคงเหมือนหน้าผาเองที่นี่เอาไว้ให้คนหนุ่มมายืนคิดว่าใจตัวเองยังแข็งพอไหมขุนเมืองหัวเราะเบาๆแต่ในใจกลับสงบนิ่งอย่างประหลาดสวนดอกไม้บนเนินเขาอีกวันหนึ่งมุกตุงพาไปยังเนินเขาที่แสงแดดส่องถึงตลอดวันดอกไม้ป่าหลากสีบานเต็มพื้นที่ลมพัดเบาๆกลีบดอกไหวตามจังหวะธรรมชาติเหมือนสวนที่มีคนจัดไว้เลยไม่มีใครจัดมันเลือกโตของมันเองขุนเมืองนั่งลงแตะกลีบดอกอย่างแผ่วเบาผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมพี่ถึงไม่อยากทิ้งที่นี่มุกตุงไม่ตอบแต่แววตาอ่อนลงกว่าทุกครั้งถ้ำที่ไม่มีชื่อในแผนที่วันที่3มุกตุงพาขุนเมืองเข้าไปในป่าลึกเส้นทางแคบชื้นและมืดลงเรื่อยๆปากถ้ำซ่อนอยู่หลังเถาวัลย์แทบมองไม่เห็นที่นี่ไม่มีในแผนที่มีแค่คนในเผ่าที่รู้ภายในถ้ำผนังหินสะท้อนแสงไฟฉายเป็นประกายสีม่วงระยิบระยับขุนเมืองชะงักทันทีหัวใจเต้นแรงเฮ้ยพี่มุกตุงเขารีบเดินเข้าไปใกล้หยิบก้อนหินนั้นขึ้นมาพลิกดูแววตานักวิชาการฉายชัดนี่มันแร่อะเมทิสต์พลอยสีม่วงในตระกูลควอส
นี่เป็นแร่ที่หายากมาก และมีราคาสูงที่สุดชนิดหนึ่งในประเทศ ผมแทบไม่เชื่อสายตาเลยว่า มันจะอยู่ที่นี่เยอะขนาดนี้ ที่อื่นก็มีอีก พวกข้าแค่เรียกมันว่า หินสีม่วง ขุนเมืองเงียบไป ก่อนจะถอนหายใจยาว ถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆ ที่นี่คือแหล่งแร่หายากระดับประเทศเลยนะ แต่ผมต้องเอาไปพิสูจน์ในห้องแลบก่อน มุกตรงพยักหน้า แล้วชี้เข้าไปลึกกว่าเดิม ถ้ำชั้นที่2ก็มีอีก แต่สีมันใสกว่า แต่ตอนนี้เข้าไม่ได้ เพราะก้อนหินถล่มปิดทางเข้าไปนานแล้วหลายร้อยปี เขาหยุดลึกน้อย เหมือนย้อนนึกถึงคำเล่าเก่าๆ ผู้เฒ่าเคยเล่าว่าเอาหินพวกนั้นออกมาปะทะแดดจะเป็นประกายสวยมาก คนแก่เอาไปประดับไม้เท้า แต่ตอนนี้ไม่มีใครมีแล้ว ขุนเนืองยืนมองก้อนหินในมืออยู่นาน เหมือนกำลังชั่งน้ำหนักระหว่างคุณค่าและความรับผิดชอบ เองก็ลองเอาไปพิสูจน์ดูสิ ว่ามันเป็นอย่างที่เองคิดไหม ขุนเมืองพยักหน้า เก็บก้อนหินใส่กระเป๋าอย่างระมัดระวัง 3-4 ก้อน ได้ครับ ค่ำคืนรอบกองไฟ เมื่อกลับถึงเผ่า ฟ้าค่อยๆมืดลง อากาศเย็นจัดตามแบบของป่า ทุกคนล้อมวงรอบกองไฟ เสียงไม้แตกดังเปาะ แสงไฟสะท้อนใบหน้าแต่ละคน มีเสียงหัวเราะ เรื่องเล่า และความเงียบที่ไม่อึดอัด ขุนเมืองนั่งข้างมุกตุง มองเปลวไฟไว้เอน1 สัปดาห์ที่นี่ ผมรู้สึกเหมือนเวลาเดินช้าลง มุกตุงยิ้ม มองไฟเช่นกัน เพราะป่าไม่เร่งใคร ไม่นาน ทุกคนแยกย้ายกันเข้านอน เหลือเพียงเสียงจิ้งหรีด และลมเย็นที่พัดผ่านเต็นท์ขุนเมืองกำก้อนหินในกระเป๋าแน่น รู้ดีว่าการค้นพบครั้งนี้อาจเปลี่ยนชีวิตของหลายคนไปตลอดกาล แต่คืนนี้เขาขอเป็นเพียงคนหนึ่งที่ได้นอนอยู่กลางป่า ข้างคนที่เขารัก วันเดินทางกลับ ความลับที่ต้องรักษา เช้าวันเดินทาง หมอกบางลอยอ้อยอิ่งเหนือเผ่า ทุกคนมารวมตัวกันหน้าลานดิน หัวหน้าเผ่ายืนอยู่ตรงกลาง สีหน้าเรียบนิ่ง แต่แววตาเต็มไปด้วยความห่วงใย มุกตุงก้มลงไหว้ขุนเมืองทำตามอย่างนอบน้อม ดูแลตัวเองให้ดี หัวหน้าเผ่าพูดกับลูกชาย อย่าลืมว่าที่นี่คือรากของเอง ข้าจะกลับมาแน่นอน มุกตุงตอบเสียงหนักแน่น เด็กๆในเผ่าวิ่งมาส่ง ผู้เฒ่าผู้แก่ยื่นของแห้งของป่า ผูกเข้ามือให้ เป็นการอวยพรแบบเรียบง่าย ขุนเมืองโค้งศีรษะรับ หัวใจอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก รถค่อยๆเคลื่อนออกจากหมู่บ้าน ภาพป่าเขาเลือนหายไปในกระจกหลัง แต่ความรู้สึกเหมือนยังถูกโอบกอดอยู่ตลอดทาง กรุงเทพ โลกที่ไม่เคยหยุด เมื่อถึงกรุงเทพ เสียงรถ เสียงคน และตึกสูงต้อนรับทั้งสองกลับสู่โลกอีกใบ มุกตุงเปิดท้ายรถ หยิบต้นไม้สมุนไพรหลายชนิดออกมาอย่างทนุถนอม ต้นนี้แก้ไข้ ต้นนี้แก้ปวดเมื่อย ต้นนี้ถ้าใครนอนไม่หลับ เอาใบมาต้ม เขาค่อยๆปลูกมันลงในพื้นที่รอบบ้านของขุนเมือง เหมือนกำลังปักรากของป่าไว้กลางเมืองหลวง ขุนเมือง บ้านผมมีชีวิตขึ้นมาเลย ไม่ใช่สิ ตอนนี้เป็นบ้านของเราแล้ว ขุนเมืองพูดเบาๆ มุกตุงยิ้มไม่พูดอะไร แต่หัวใจอิ่มเอม ความจริงในห้องแลบ ขุนเมืองกลับไปทำงานตามปกติ แต่ในใจไม่เคยลืมก้อนหินในกระเป๋า วันหนึ่ง ผลการตรวจสอบจากห้องปฏิบัติการทางธรณีวิทยาถูกส่งมา ตัวอักษรบนกระดาษชัดเจน ตรงกับที่เขาคาดไว้ทุกประการ Amethyst Quartz Family Rare Natural Deposit มือของขุนเมืองสั่นเล็กน้อย หายใจติดขัด ไม่มีผิดจริงๆ เขานั่งนิ่งอยู่นาน ก่อนจะพึมพำกับตัวเอง ถ้าเรื่องนี้ถูกเปิดเผย ที่นั่นไม่ปลอดภัยแน่ เอายังไงดีวะ กูเอามาเยอะซะด้วย บทสนทนาแห่งการเลือก หลังเลิกงาน ขุนเมืองรีบกลับบ้าน เรียกมุกตุงเข้ามาที่ห้องรับแขก มีอะไรด่วนหรือเปล่า หน้าตาเองดูไม่ดีเลย ขุนเมืองสูดลมหายใจลึก ก่อนจะพูดออกมา พี่มุกตุง ผมเอาหินไปตรวจแล้ว มันเป็นอย่างที่ผมบอกพี่จริงๆ มุกตุงขมวดคิ้ว แล้วมันแปลว่ายังไง ถ้ามีคนนอกรู้ จะมีทั้งหน่วยงาน ทั้งพวกโลภมาก ป่าที่พี่รักจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
มุกตุงนิ่งไป ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง งั้นก็ไม่ต้องบอก ถ้าเราไม่พูด ใครจะรู้ ให้มันเป็นความลับของป่า ขุนเมืองมองหน้าเขา แววตาเต็มไปด้วยความโล่งใจ ทั้งสองพยักหน้าให้กัน เข้าใจโดยไม่ต้องพูดมาก มุกตุงหัวเราะเบาๆ แล้วถ้าเอาไปขาย มันจะมีราคาเท่าไหร่ ขุนเมืองอ้าปากค้างเล็กน้อย เฉพาะที่ผมเอามาก็ไม่ต่ำกว่า20 ล้าน มุกตุงเลิกคิ้วก่อนจะยิ้มมุมปาก งั้นของที่เองเอามา ถือว่าเป็นของมั่นจากข้าแล้วกัน ทั้งสองสบตากัน ไม่มีคำพูดใดต่อจากนั้น มีเพียงรอยยิ้มและความรู้สึกว่า พวกเขาเลือกปกป้องกันและกัน และปกป้องป่ามากกว่าความร่ำรวยใดๆ ช่วงบ่ายแก่ๆ แดดกรุงเทพยังแรง มุกตุงยืนรดน้ำสมุนไพรอยู่หน้าบ้าน ใบไม้เขียวชุ่มน้ำเหมือนหัวใจที่กำลังเรียนรู้โลกใหม่ เสียงรถจอดหน้าบ้าน มุกตุงเงยหน้าขึ้น ผู้หญิงคนหนึ่งลงจากรถ แต่งกายสุภาพดูภูมิฐาน ยืนคุยกับขุนเมืองอยู่ตรงประตูรั้ว เสียงหัวเราะเบาๆ บทสนทนาสั้นๆ ก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นจะโบกมือและขับรถออกไป มุกตุงยืนนิ่ง มือที่จับสายยางยังค้างอยู่ น้ำไหลเอื่อย แต่ในอกเริ่มขุ่น ตกเย็น บ้านเงียบผิดปกติ ขุนเมืองรับรู้ได้ทันที มุกตุงพูดน้อย สายตาแข็ง ไม่สบตาเหมือนทุกวัน พี่เป็นอะไรหรือเปล่า มุกตุงวางขันน้ำลงแรงกว่าปกติ เปล่า คำสั้นๆแต่หนัก ขุนเมืองรู้ทันทีว่า ไม่เปล่า พี่เห็นตอนบ่ายใช่ไหม มุกตุงเงยหน้าขึ้น แววตานิ่งแต่แฝงไฟ ข้าเห็น แล้วข้าก็ไม่ชอบ ความหึงที่ไม่เคยรู้จัก ข้าไม่รู้ธรรมเนียมคนเมือง แต่ข้าไม่ชอบให้ใครมาส่งเอง จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ ขุนเมืองถอนหายใจเบาๆ ไม่เถียง ไม่เสียงดัง รถผมยางรั่วครับ เอาไปไว้ที่บริษัทรถ แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน บ้านเขาทางผ่านพอดี มุกตุงยังทำหน้าเข้ม ไม่ตอบทันที ไม่รู้ล่ะ ข้าไม่ชอบ ภาษาใจที่ต้องเรียนรู้ ขุนเมืองยิ้มบาง เดินเข้าไปใกล้ น้ำเสียงอ่อนลง ครับ อย่าโกรธผมนะ ต่อไปผมไม่ให้ใครมาส่งแล้ว ผมนั่งแท็กซี่มาแทนก็ได้นะ เขาพูดไปกอดคอมุกตุงไป ก้มลงหอมแก้มเบาๆ มุกตุงชะงัก หัวใจอ่อนยวบโดยไม่รู้ตัว ยิ้มแก้เขิน ที่นี่เขาเรียกว่า ขี้ใจน้อย หัวก็ไม่ล้าน ขุนเมืองหัวเราะ พี่รู้ไหม ขี้ใจน้อยแปลว่าอะไร อะไร มุกตุงถามกลับอย่างงงๆ ก็น้อยใจนั่นแหละครับ พี่ยังไม่แก่เลย แต่น้อยใจเหมือนคนแก่เลย มุกตุงเลิกคิ้ว ยิ้มมุมปาก สายตาเปลี่ยนเป็นเจ้าเล่ห์ หาว่าพี่แก่เหรอ เดี๋ยวคืนนี้จะได้รู้ว่าแก่หรือไม่แก่ คุณเมืองหัวเราะ แต่หัวใจเต้นแรง โถ พี่มุกตุง ผมแค่พูดเล่น มุกตุงเอื้อมมือดึงเขาเข้ามาใกล้ กระซิบเบาๆ ข้าไม่เข้าใจโลกเมือง แต่ข้าเข้าใจหัวใจตัวเองดี เอ็งเป็นของข้า ขุนเมืองยิ้ม โอบกอดเขาแน่น และพี่ก็เป็นของผมเหมือนกัน แสงไฟในบ้านค่อยๆอุ่นขึ้น ต้นสมุนไพรหน้าบ้านไหวตามลม เหมือนหัวใจของทั้งสองที่เริ่มเรียนรู้โลกใบเดียวกันไปพร้อมกัน คืนที่คำซุบซิบกลายเป็นบททดสอบ ภายในบ้านเงียบสงบ เสียงรถเก่าดับลงหน้าบ้าน ขุนเมืองเดินเข้ามาเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัด มุกตุงนั่งอยู่ที่โต๊ะไม้ สายตานิ่งแต่แฝงความอึดอัด พี่เป็นอะไรหรือเปล่า วันนี้ดูเงียบๆ มุกตุงเงยหน้าขึ้น ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนพูดช้าๆ วันนี้ข้าได้ยินคนในหมู่บ้านพูดถึงเรา เขาบอกว่าข้ามาเกาะเองกิน บอกว่าเองเงินเดือนน้อย รถก็เก่า แล้วข้าจะมาทำให้ชีวิตเองลำบาก ขุนเมืองชะงัก สีหน้าเปลี่ยนทันที พี่ไม่ควรได้ยินคำพูดพวกนั้นเลย ผมไม่เคยคิดแบบนั้น ข้ารู้ แต่คำพูดมันเข้าหูแล้ว มันออกจากใจไม่ได้ง่ายๆ ขุนเมืองนั่งลงตรงข้าม จับมือมุกตุงแน่น ชีวิตผมอาจไม่ได้ดีตามที่ใครคาดหวัง แต่ผมไม่อาย และไม่เคยคิดว่าพี่เป็นภาระ มุกตุงสูดลมหายใจลึก ก่อนพูดในสิ่งที่คิดมาทั้งวัน แร่หินที่เราได้มา ยังเหลืออีก3 ก้อน ข้าอยากให้เราแบ่งขายสักก้อน
ขุนเมืองสายหน้าแทบจะทันที ผมไม่อยากขาย ผมอยากเอามันไปคืนที่เดิม ขุนเมือง ในนั้นยังมีอีกมาก แต่ชีวิตเรามีแค่ครั้งเดียว และความลับนั้นก็ยังต้องเป็นความลับอยู่ดี ขุนเมืองนิ่งไป มองตาคนตรงหน้า สายตาที่ไม่โลภแต่จริงจัง ถ้าเราขาย เองต้องไปกับข้า ข้าไม่อยากแบกเรื่องนี้ไว้คนเดียว ขุนเมืองพยักหน้า ผมจะไปกับพี่ หลังวันประมูล ค่ำวันหนึ่ง ขุนเมืองนั่งมองตัวเลขในสมุดบัญชี มือสั่นเล็กน้อย 15 ล้าน ตั้งแต่เกิดมา ผมไม่เคยคิดว่าจะมีเงินขนาดนี้ มุกตุงยิ้มบางๆ ไม่ตื่นเต้น แต่มั่นคง เงินไม่ใช่ทั้งหมด แต่มันทำให้เราเลือกชีวิตได้ งั้นเรามาคุยกัน ใช้มันยังไงให้คุ้มที่สุด การตัดสินใจของคน2 คน ส่วนหนึ่ง เองเอาไปปรับชีวิตเอง ซ่อมบ้าน ซื้อรถที่ไม่ต้องซ่อมทุกเดือน ทำให้ไม่มีใครกล้าดูถูกเองอีก และอีกส่วนให้เผาของข้า ไม่ใช่เปลี่ยนเขา แต่ทำให้เขาอยู่ได้ดีขึ้น ทุกบ้านต้องมีปัจจัย4 แต่ประเพณีต้องอยู่เหมือนเดิม ขุนเมืองยิ้ม ดวงตาเปียกเล็กน้อย พี่รู้ไหม ผมไม่เสียใจเลยที่เลือกพี่ มุกตุงเอื้อมมือมากุมมือเขาแน่น ข้าก็เหมือนกัน โลกเมืองจะพูดยังไงก็ช่าง แต่วันนี้พี่สามารถทำให้เรามีความสุข เรา2 คนจะยืนอยู่ด้วยกัน ทั้ง2สบตากัน ไม่มีคำสาบานไม่มีพิธีรีตอง มีเพียงความเข้าใจและการเลือกกันในวันที่โลกไม่ง่าย เมื่อเสียงนินทาแปลเปลี่ยนเป็นความเงียบ ยามเช้าในหมู่บ้านเดิม บ้านไม้หลังเก่าที่สุดโทรมถูกแทนที่ด้วยบ้านที่รีโนเวทใหม่ ผนังทาสีอ่อน สะอาดตา หลังคาแข็งแรง หน้าบ้านมีต้นสมุนไพรนานาชนิดที่มุกตุงปลูกเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ เสียงเครื่องยนต์ รถยนต์คันใหม่ดับลงหน้าบ้าน ไม่ใช่รถหรูฟุ่มเฟือย แต่เป็นรถที่มั่นคง แข็งแรงและเหมาะกับชีวิตจริง ชาวบ้านบางคนที่เคยซุบซิบยืนมองเงียบๆไม่มีเสียงหัวเราะเยาะไม่มีคำดูถูก เพียงแต่สายตาที่เปลี่ยนไป หญิงวัยกลางคนกระซิบกับเพื่อนบ้าน เขาดูมีชีวิตที่ดีขึ้นนะ อีกคนพยักหน้า เห็นว่าเขายังช่วยคนในเผ่าด้วย มุกตุงเดินออกมารดน้ำต้นไม้ สีหน้านิ่ง สุขุม ไม่สนใจสายตาเหล่านั้น เพราะเขาไม่ได้กลับมาเพื่อพิสูจน์อะไรกับใคร ขุนเมืองเดินออกมาข้างๆยืนเคียงกันอย่างไม่ต้องพูดอะไร เพียงแค่การยืนข้างกันก็ชัดเจนพอแล้ว หน้าหมู่บ้านกลางป่า หลังการพัฒนา หมู่บ้านของเผ่าอูมากัว บ้านไม้ยังคงรูปแบบเดิม แต่สะอาด แข็งแรงขึ้น มีถังเก็บน้ำ มีไฟพลังงานแสงอาทิตย์ มีอาหารและยาจำเป็นครบทุกหลัง เด็กๆวิ่งเล่น ผู้เฒ่าสิงไฟ เสียงหัวเราะดังขึ้นรอบกองกลางหมู่บ้าน หัวหน้าเผ่านั่งมองลูกชาย สายตานิ่ง แต่แฝงความภูมิใจ ข้าไม่ได้ทิ้งที่นี่ ข้าแค่พามันเดินไปข้างหน้า พร้อมกัน ขุนเมืองยืนอยู่ข้างๆไม่ได้พูด แต่เข้าใจทุกอย่าง บ้านในเมืองยามค่ำสงบ ไฟในบ้านอบอุ่น โซฟาตัวใหญ่กลางห้องนั่งเล่น ขุนเมืองนั่งเอนหลัง มุกตุงนั่งข้างๆขาแตกกันเล็กน้อย มือวางใกล้กันโดยไม่รู้ตัว พี่รู้ไหม ผมไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตจะมาถึงตรงนี้ มุกตุงยิ้มบางๆข้าก็เหมือนกัน จากป่ามาถึงตรงนี้ แล้วเสียใจไหม มุกตุงหันมามอง สายตานิ่งแต่มั่นคง ไม่ เพราะข้าไม่ได้เสียอะไรเลย ข้าแค่มีโลกเพิ่มขึ้นมาอีกใบหนึ่ง ขุนเมืองหัวเราะเบาๆขยับตัวเข้าใกล้ เอ็นศีรษะพิงสายมุกตุง เสียสิ คิดดีๆว่าขี้เสียอะไรให้ผมบ้าง ขุนเมืองพูดพร้อมกับส่งสายตาอย่างมีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆมุกตุงเงียบสักพัก ก่อนจะยิ้มและหัวเราะออกมาเบาๆอ๋อ อันนั้นไม่ได้เรียกว่าเสีย เรียกว่าได้มากกว่า ข้าได้ในสิ่งที่ข้าต้องการ ส่วนเองก็รับในสิ่งที่เองต้องการ ทั้ง2 ฝ่ายเท่ากัน ทั้ง2มองหน้ากัน แล้วยิ้มอย่างรู้กับคำพูดที่มีคำตอบในตัวมันเอง โดยไม่ต้องบรรยาย โลกของผมมีพี่อยู่ตรงกลาง มุกตุงยกมือขึ้น ลูบผมขุนเมืองช้าๆ ของข้าก็เหมือนกัน ทั้ง2นั่งนิ่ง มีเพียงรอยยิ้ม เสียงหายใจที่สอดประสาน และความสุขที่ไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ ก็เกิดขึ้นด้วยความรัก ความโหยหา และความปรารถนาที่อยากจะครอบครองไปตลอด แต่ครั้งนี้ทุกปัญหาได้คลี่คลาย ได้แก้ไขให้ดีขึ้น จิตใจทั้ง2คนไม่มีอะไรให้กังวลอีกต่อไป การปรารถนาในครั้งนี้จึงเร่าร้อนกว่าทุกครั้งที่เคยเป็น คืนนี้ทั้งคืน ทั้ง2อยู่ในห้วงแห่งความสุข โดยที่วันและเวลาไม่สามารถกำหนดได้
มันคือความสุขที่ล้นที่ทั้งสองมอบให้กันและกัน บทบาทชีวิตในเมือง โดยไม่ลืมบ้านอีกหลัง ใจกลางป่า กรุงเทพในเช้าวันธรรมดา แสงแดดลอดผ่านม่านหน้าต่าง กลิ่นกาแฟอ่อนๆลอยคลุ้งในบ้าน มุกตุงกำลังรดน้ำต้นสมุนไพรที่ปลูกเรียงไว้ริมรั้ว ขุนเมืองนั่งตรวจเอกสารงานอยู่ที่โต๊ะไม้ตัวเดิม ชีวิตเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยจังหวะที่พอดีกัน ต้นนี้ข้าเอามาจากป่าหลังเผ่า ปลูกในเมืองก็ยังขึ้นดี ขุนเมืองมองแล้วยิ้ม เหมือนพี่เลยนะ มาอยู่ในเมืองก็ยังเก่งเหมือนเดิม เก่งขึ้นเรื่อยๆ เก่งไปซะทุกอย่าง หัวใจยังแข็งแรงเหมือนเดิม มุกตุงหัวเราะเบาๆ ก่อนเดินเข้ามานั่งข้างๆ ข้าไม่ได้ทิ้งป่า แค่มีบ้านเพิ่มอีกหลัง ผมก็เหมือนกัน ได้โลกเพิ่มขึ้น เพราะพี่ฉากชีวิตประจำวันภายในบ้าน ค่ำวันหนึ่ง ทั้งสองนั่งดูทีวีบนโซฟา ไม่ได้ตั้งใจดูจริงจัง แค่ได้นั่งใกล้กันก็พอ มุกตุงเอนหลัง ขุนเมืองวางศีรษะพิงไหลเขาอย่างเคยชิน วันไหนที่เองเหนื่อย เรากลับป่ากันไหม ไปสิครับ ผมอยากกลับไปทุกวันนั่นแหละ ที่นั่น ผมรู้สึกว่าหายใจได้เต็มปอด ที่นี่ล่ะ ขุนเมืองเงยหน้ามอง ที่นี่ ผมมีพี่ มุกตุงยกมือขึ้น ลูบผมขุนเมืองช้าๆ เป็นสัมผัสที่ไม่ต้องการคำอธิบาย บทสรุปของเรื่อง คืนหนึ่ง ลมเย็นพัดผ่าน ทั้งสองนั่งอยู่หน้าบ้าน มองท้องฟ้าที่มีดาวน้อยกว่าป่า แต่ก็ไม่ทำให้ความสุขลดลง พี่รู้ไหม ตั้งแต่ผมเจอพี่ ผมไม่เคยมองหาอะไรจากใครอีกเลย เสียงนิ่ง มั่นคง ข้าก็เหมือนกัน สิ่งที่ข้าได้จากเอง ไม่มีใครให้ได้ มันไม่ใช่แค่ความรัก แต่มันคือบ้าน มุกตุงพยักหน้า ยิ้มอย่างคนที่เข้าใจชีวิต ความสุขของข้า มันอธิบายไม่ได้ แต่ข้ารู้สึกได้ ทุกครั้งที่เองอยู่ข้างๆ คุณเมืองขยับเข้าไปใกล้ จับมือเขาแน่น งั้นก็อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เมืองก็ได้ ป่าก็ดี ขอแค่เราไม่ปล่อยมือกัน ข้าไม่ปล่อย ทั้งสองนั่งนิ่ง ไม่มีคำสาบาน ไม่มีพิธี มีเพียงหัวใจสองดวงที่เลือกกันทุกวัน และนั่นคือความสุขที่สุดของชีวิตทั้งสองคน กลางป่างลึกคืนฝนพรำในวันนั้น ฉันเดินทางมากับภารกิจที่ต้องทำโบราณสถานเงียบงันใต้เงาจันทร์ไม่รู้เลยหัวใจ จะพบความหมายฉันเติบโตมากับป่ากับสายฝนไม่เคยคิดจะมองไกลกว่านั้น จนได้พบใครคนหนึ่งในคืนนั้น เปลี่ยนโลกทั้งใบโดยไม่ตั้งใจ คำพูดไม่มาก แต่ใจกลับใกล้ เงียบงันเท่าไร ยิ่งชัดในความหมายนั่นคือความคิดถึง